หมกหน้าก่อนเจ้าปัดสวัสดีจ้าพี่น้องกับว่าพอกันอีกแล้วจ้ากับ2แอลส่วนกินแซ่บนัวพี่น้องมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินยำขนมจีนทะเลร่วมมีปลาหมึกแล้วก็มีกุ้งสะดุ้งพี่น้องจ้าใส่กุ้งสะดุ้งใส่หอยนางรมลวกแล้วก็ใส่หมึกลวกพี่น้องใส่บักทั่วฝักยาวจัดไปใส่ข้าวคั่วพร้อมมื้อนี้ตรวจจัดผักเกษตรให้กินแนวนี้มันจังได้อรรถรสผักเกษตรสดมันก็เลยโหดยากแบบได้อรรถรสกินแบบจากฝักมันรสเอาทั่วแปบเอาไปซุปนะพี่น้องซุปได้บักทั่วดินแซ่บไปยังเล่นเส้นเหนียวนุ่มคักขนมเส้นโลนึงสวดทัดพักอะไรครับจวดจัดหมกหน้าก่อนเจ้าปัดจวดหินเนี่ยผักเกษตรมันผักเกษตรใหม่พี่น้องมันกระเด็ดมาก
ถ้าเก็บมาไว้โดนมันจะเห็นไงกุ้งปลาหมึกชุดสลัดถั่วพี่น้องถั่วฝักยาวช่วยใส่ทำยังไงไปน้ำกันหมกแตงแก้เผ็ดกุ้งแก้เผ็ดพี่น้อง
ผักกระเทียมหน่อยไปฮะแซ่บเผ็ดอิ่มแล้วพี่น้องเอาไปซุปก็คือแซ่บซุปใส่บักทั่วดินแซ่บตำทั่วดินมันซุปใจขึ้นมาใหม่นี่พี่น้องแต่ว่าใส่บักทั่วดินมันที่แซ่บลองเบิ่งอิ่มแห้งพี่น้องจ้าสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่จากน้องหลายๆได้จากที่เขามาเบิ่งทุกมื้อเขามาเบิ่งให้กำลังแรงใจแอลตลอดมาพี่น้องมื้อนี้ก็มากินย่ำขนมเส้นให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะจ้ะไผมีหยังอยากให้แอลปรับปรุงหรือว่ามีหยังที่แบบว่าอยากให้แอลต้องแก้ไขกับพี่น้องก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะจ๊ะเนาะเดี๋ยวแอลจะนำไปปรับปรุงแก้ไขพัฒนาเจ้าของต่อไปเอาไว้เจอกันคลิปหน้ามื้อหน้าพี่น้องสำหรับมื้อนี้ขอบคุณสวัสดีค่ะ